สวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคือขยะกันต่อนะครับทีนี้เป็นข่าวคลิปนี้เป็นฝาครอบพัดลมนะครับเป็นฝาหน้าครับผม2 อันผมจะทำเป็นลักษณะของชั้นแขวนนะครับแล้วก็เก็บของทั่วไปนะครับผม2 ชั้นครับโอเคครับติดตามชมกันครับ